สถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลบบุรีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มจาก 539.27 เป็น 602.80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ 52.08 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับทำให้ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ 506.78 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 52.7 จากปริมาณสูงสุดที่ 960 ล้านลูกบาศก์เมตรยังรับน้ำได้อีก 452.22 ล้านลูกบาศก์เมตรครับด้านนายสุประชัยมโนการผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กล่าวว่าฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลและอำเภอสนธิซึ่งเป็นพื้นที่ต้นแม่น้ำป่าสักก็เป็นปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้น้ำไหลเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพิ่มขึ้นทางเขื่อนจึงประกาศแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใต้เขื่อนทราบว่าตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2561 ทางเขื่อนนะครับก็จะเพิ่มการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนเป็น 450.78 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ 38.95 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับเพื่อรอรับมวลน้ำก้อนใหม่ในช่วงพายุมังคุดที่มีฝนตกเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อีกระลอกครับซึ่งการติดตามสถานการณ์พื้นที่ใต้เขื่อนระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักก็ยังคงไม่ล้นตลิ่งและยังไม่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ใต้เขื่อนแต่อย่างใดหากว่าประชาชนนะครับที่วิตกกังวลต้องการทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมชลประทานนะครับหมายเลข 1460 ครับ